กลับมาเจอกับสตรีทเมทัลอีกแล้วครับวันนี้จะเป็นช่วงเย็นครับเป็นครั้งแรกที่เราจะออกไปถ่ายคลิปตอนกลางคืนพอดีอู่ที่เราจะไปเนี่ยเขาทำงานกลางคืนครับซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูสำนักที่ทำ Lancer EX มาเป็น Evo 10 ครับซึ่งอู่ในวันนี้ที่เราพาไปเนี่ยเขาจะทำงานกลางคืนวันนี้เดี๋ยวเราก็รอพี่หมีมาเราจะออกเดินทางกันครับถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงกันที่สำนัก SS Garage ครับเขาทำงานประจำเขาก็เลยนัดผมมากลางคืนครับเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เรามาพาเพื่อนๆมาชมอู่ตอนกลางคืนครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับเขากันครับว่าทำไมถึงเล่นแต่ Evo 10 แล้วตอนนี้ Evo 10 มันน่าเล่นยังไงบ้างนะครับเรามาที่ SS Garage ใช่ไหมครับใช่ครับผมทำไมนัดผมมาดึกจังอะที่นี่เปิดแต่กลางคืนนี่ เราเน้นทำกลางคืนอย่างเดียวเงียบสงบเย็นสบายอ๋อคือไงฟิลดูไบเงี้ยครับแบบว่าต้องทำกลางคืนอย่างเดียวไปเรียกว่ากลางคืนเราได้กลุ่มคนอีกแบบหนึ่งฮะคนที่เขาเลิกงานแล้วว่างเรามาจอยร่วมกันหรือจริงๆทำงานประจำครับจริงผมทำงานประจำด้วยครับอันนี้ทำเป็นงานอดิเรกนี่คืองานอดิเรกนะครับเรียกว่าเราชอบสิ่งนี้แล้วกันแล้วเราก็มีเพื่อนอยู่ในวงการเดียวกันเราก็เริ่มจากคนรักรถด้วยกันเลยครับเริ่มรักรุ่นนี้แล้วก็มาทำร่วมกันแล้วทำไมถึงเลือกเป็น Evo 10ส่วนตัวนะพี่จริงๆผมชอบ789แหละณยุคผมมันก็789เนาะแต่ว่าตอนเด็กเราไม่มีตังค์ซื้อครับทีนี้พอผมเริ่มเก็บตังค์ใช่ไหมผมก็มามองดูว่าเราอยากมีรถซิ่งสักคันเราจะเลือกอะไรดีพอเราไปมอง789 789มันก็แก่เนาะเรียกว่ามันแก่ทีนี้ผมก็ไม่อยากได้รถที่แบบได้มาแล้วอยู่อู่3 วันอยู่กับเราไม่กี่วันอยู่มาเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเลือกรถซิ่ง10แล้วมันเป็นขับ4คิดว่ามันใหม่สุดแล้วเรียกว่ามันยังไม่ต้องซ่อมแล้วกันพี่ถ้าในตอนนั้นน่าจะเป็นเพิ่งออกมามันก็ยังมองว่าอาจจะนอนอู่น้อยหน่อยถูกต้องเรียกว่าไอ้เจนนั้นเนี่ยถ้าทำถึงมันก็คงอยู่กับเราแหละแต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีจุดที่มันเสื่อมสภาพไปตามอายุของมันถึงเวลาแหละถึงเวลาแล้วที่ว่าเนี่ยตอนนั้นเปิดอู่ยังครับตอนนั้นผมก็เล่น EX เนี่ยนะครับเราก็เล่น EX อยู่ในกลุ่ม EX มาเป็น10 ปีได้นะครับอยู่เป็น10 ปีแล้วก็รู้สึกว่าเห็นน้องๆเพื่อนๆเริ่มขยับไปเป็น Evo ไปเป็น RA เราก็อยากมีบ้างแต่ตอนแรกจะสร้างจากรถตัวเองเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วได้มาคันหนึ่งเลยเต็มได้มา1 คันแล้วผมก็ค่อยๆเรียนรู้มันศึกษามันพอศึกษาไปศึกษามาเข้าเส้น พอเข้าเส้นเสร็จก็เริ่มรู้จักคนหลายคนแล้วเริ่มศึกษาเพิ่มมากขึ้นเรียนจากต่างประเทศบ้างถามจากคนรู้จักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องทำเองพี่คือสมมติพี่ไปอู่พี่อาจจะพี่ทำอย่างนี้ได้ไหมพี่ทำอย่างนี้พี่ไปสั่งเขาไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าพี่ศึกษาเองพี่ทำเองมันก็พังเองเจ็บเองรู้เองคือตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างขนาดชอบเฉยชอบเฉยอะไรกันก็คือค่อยๆลองผิดลองถูกกับรถตัวเองก่อนใช่เริ่มจากรถตัวเองลองผิดลองถูกพอทำไปทำมารู้สึกว่าทำเองดีที่สุดพี่เจ็บแต่ว่าก็ได้ประสบการณ์แล้วตอนที่เริ่มทำคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนมีอะไรด้วยครับตอนนั้นตอนเริ่มผมมีทีมมีเพื่อนละมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มเย็กด้วยกันที่เขาเล่นไปก่อนเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มเจ็บกันมาไอเราก็แบบเฮียแล้วเราจะเจ็บตามเขาไหมเนี่ย ผมก็เลยจะซื้อมาแล้วไงเราจะเจ็บตามเขาไหมพอเราเริ่มแบบเห็นคนอื่นเจ็บนู่นเจ็บนี่ผมก็บอกชิบหายแล้วถ้ากูเจ็บกับเขานี่น่าจะหนักผมก็เลยศึกษาว่าอะไรเราทำเองได้บ้างผมก็เริ่มจากโปรแกรมมิ่งก่อนเริ่มจาก Data Sheet นะผมเป็นเอนจิเนียร์ผมก็ศึกษาจากสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมก่อนสิ่งที่ผมสัมผัสได้ด้วยการอ่านสเปคอ่านชีตอ่านพวกระบบต่างๆไวริ่งอะไรพวกนี้ครับเราก็ศึกษาจากว่าอะไรมันต่างกันบ้างแล้วก็ค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆมาเดิมๆเสร็จค่อยๆอัพไปเรื่อยๆลองว่าเราแบบนี้ได้ยังไงผลออกมาเป็นยังไงสเต็ปไหนมีข้อเสียยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆลองนานไม่กว่าจะได้มาเปิดที่นี่ครับเกือบ4 ปีแล้วครับเกือบ4 ปีแสดงว่าก็เขาเรียกลองผิดลองถูกมาน่าจะหลายปีอยู่ใช่ครับที่เราทำตรงนี้ครับจาก EX เป็น Evo 10 หรือว่าทั้งหมดเลยจริงๆเราเซอร์วิสด้วยบำรุงรักษาด้วยแล้วก็อัปเกรดด้วยรวมนี่ก็ว่าคอมพิวต์จบพี่หาของแต่คือจริงๆผมต้องเริ่มว่าผมเริ่มจากการขายอะไรก่อนแล้วกันมีน้องทำด้วยกันที่เขารู้จักของที่จีนเนาะเขาสามารถเอาเข้ามาได้แล้วก็เอามาขายเริ่มจากตรงนั้น แล้วพอขยายจากเริ่มจากขายของแต่งแล้วก็เริ่มตัดรถเข้ามาลองตัวไปที่แบบว่าคนอื่นอาจจะขาย Evo 678อะไรเงี้ยแต่เราก็คือเน้น10อย่างเดียวใช่ครับ
เพราะเราเริ่มมาจาก EX ไง อ่า เราเริ่มมาจาก EX ผมก็มี EX แล้วผมก็เล่นรุ่นนี้อย่างเดียวเลย ก็คือเจาะจงเฉพาะ10อย่างเดียว ใช่ เริ่มจากอะไรก่อนตอนนั้นยังไม่ได้เซอร์วิส คนเรามีเพื่อนเขาก็อยากให้เราช่วยดูให้หน่อย ทีนี้เราไม่มีอู่นะเราก็ต้องไปหาอู่ที่สนิทพี่ครับช่วยดูให้หน่อยเราก็แบบรับรถเพื่อนมาดูแล้วเพื่อนก็ไว้ใจให้เราดูเราก็ทำแต่ว่าเราใช้มือคนอื่นทำแทนที่เราจะเป็นคนทำเองเมื่อก่อนเราก็เริ่มจากอย่างนั้น แล้วสุดท้ายก็มันจบที่เรามันน่าจะ ใช่ ง่าย เพราะ ก ว่า ว่า เราไปสมมติว่าพี่รู้สึกว่าอันนี้ไม่โอเค คือเขาอาจจะมองว่าแบบนี้โอเคสำหรับเขาแต่มันอาจจะไม่โอเคสำหรับเราผมว่าพี่อย่างนี้เปลี่ยนนะผมว่าเราอาจจะไปสั่งเขาทุกอย่างไม่ได้ พอเราทำเองปุ๊บเนี่ยเราอยากคิดอะไรทำอะไรมันได้เลย ใช่ แต่ถ้าเราแบบไปเหมือนไปให้เขาทำอาจจะจู้จี้ลำบาก ใช่อย่างผมซีเรียสลี่อย่างเงี้ยพี่มองว่าน็อตเนี่ยมันเหมือนกันอะเบอร์ 10ใส่ด้วยกันได้แต่ผมมองว่ามันไม่ใช่ มันต้องตรงเบอร์ของ ใช่มัน ขา จะมีเบอร์ 4 เบอร์ 7 เบอร์อะไรมัน E อะไรพวกเนี้ยมันควรจะใส่ให้ตรงของมัน ผมก็รู้สึกว่าถ้าพี่เห็นพี่ไปสั่งช่างมันก็ไม่ได้ครับผมก็ถอดใส่เอง อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่เลย ใช่ แล้วอย่างนี้อย่างที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉพาะที่เป็น EVO 10ไปแล้วก็เซอร์วิสอะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ ก็จะเป็นแนวนั้น เป็นอ ไป ย่างนั้นเลย Mitsubishi Lancer Evo 10 ซึ่งเป็น Evolution รุ่นสุดท้ายก่อนที่ Mitsubishi จะหยุดผลิตในปี 2016 รุ่นนี้เป็นมาใช้เครื่องยนต์ใหม่รหัส 4B11 ขนาด 2.0 ลิตรโทโบกำลังประมาณ 280 ถึง 300 แรงม้า แล้วยังสามารถ modify ต่อได้อีกเยอะเลยครับ จุดเด่นอีกอย่างของ Evo นะครับ ก็คือระบบขับ 4 SAWC ที่ช่วยควบคุมการกระจายกำลังทำให้รถเข้าโค้งคมและเกาะถนนมากๆ เกียร์มีให้เลือกทั้งธรรมดา 5 สปีดแล้วก็ทวินคลัตช์ SST 6 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์เร็วมากๆโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่มีทำอะไรอยู่บ้างครับเนี่ย อันนี้ก็มีรถของทางอู่นะครับ ครับ อันนี้ผมก็เรียกว่าทำใหม่แล้วกันเรียกว่าประกอบใหม่หมดเลยครับคันนี้ตั้งใจไว้ว่าสเปคเครื่องกับเทอร์โบพวกนี้มันอยู่ที่รองรับ 8-900 ม้าแต่ว่าคิดว่าจะจูนลงพื้นประมาณ 6-700 นะครับเพื่อความเซฟ ตอนแรกผมก็คิดว่าที่นี่ทำให้มันเป็นแค่ Evo 10 แล้วก็ใช้งานเฉยๆแต่ว่าจากที่ดูนี่มี modify ด้วย ใช่ครับมี modify ก็จริงๆว่ารับจบครับรับจบได้ว่าทำทุกอย่างยังกระทั่งสีอะครับก็ เอางี้ก่อนเลยแล้วสมมุติว่าลูกค้ามี body EX และอยากเป็น Evo 10 เนี่ยลูกค้าต้องหาของเองหรือที่อู่จัดการให้หมด ที่นี่มีให้ครบทุกอย่างครับมีให้ตั้งแต่รถปัดเข้ามาเลยย้ายของใส่วิธีทำขั้นตอนอะไรพวกนี้ครับมีให้หมดเลยใช่ ระยะเวลาประมาณกี่วันไม่รู้ครับ ถ้า กี่เดือน รถไม่เยอะครับสมมุติถ้าเป็น RA นะถ้าเป็น RA ผมว่าผมให้ไม่เกิน 7 วันเสร็จเลยถ้าเป็น Rally Art นะแต่ถ้าเป็น Evo มันจะนานเรื่องทำสีครับ RA กับ Evo มันต่างกันตรงที่ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยรถอะครับ ครับ EXI อ่ะบอดี้คล้ายๆกันเลยครับเหมือนกันแทบจะ100% เลย แต่ว่าเรื่องของดีเทลข้างในอะครับมันอาจจะไม่เหมือนบางอย่างเล็กน้อยจุดยึดอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีมากกว่า คือถ้ากับว่ามันมี Evo 10 แล้วก็จะมี RA ที่เป็น RA เท่ากับว่ามันไม่ใช่ Evo ใช่ครับ แล้วเครื่องอะ เครื่องรหัสเดียวกัน 4B11 เหมือนกัน อ๋อแต่บอดี้เหมือน EX ใช่ครับบอดี้เหมือน EX แต่เครื่องเป็น CB 11 แล้ว ใช่100 น็อตได้เลยครับ แล้วก็สิ่งที่มันต่างก็คือพวกระบบเทอร์โบ Evo 10 มันจะเป็น TD05 ครับ RA มันจะเป็น TD04 เพิ่งรู้ เราก็รู้แต่ว่ามันมี Evo 10 แต่เพิ่งรู้ว่ามีตัว Rally Art ด้วย ใช่ ถ้าเป็น Evo 10 เราดูง่ายๆครับ แบตมันจะไปอยู่ข้างหลังแล้วแต่ถ้าเป็น RA แบตมันจะอยู่ข้างหน้าเหมือน EX เลย จะอยู่ตรงนี้ ใช่ แต่เครื่องเป็น CB 11 เหมื ใช่ อน ครับ กับ Evo 10 ใช่ แต่จริงๆไส้ไม่เหมือนกันครับ ไส้ไม่เหมือนกัน ใช่ มันมีความต่างนิดหน่อยแล้วแต่ปีเรื่องของระยะแคมก็นิดหน่อยครับ อ๋อ แล้วแต่ปีด้วย แล้วดูจากภายนอกดูออกไหมครับ ไม่ออกครับ ดูไม่ออกด้วย ไม่ออกดูไม่ออกเลยจนกระทั่งเราเปิดฝาดูถ้า RA มันจะไม่มีรูน้ำมันฉีดโซ่อะไรอย่างเงี้ ครั ย บ แต่ถ้าเป็น Evo มันจะมีรูน้ำมันฉีดโซ่ด้วยในเครื่องอะไรเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าอยากจะทำให้เป็น RA หรือ ใช่ Evo 10 แต่ถ้าเป็น RA จบง่ายกว่า จบง่ายครับใช้เวลาจริง ๆ ถ้าเร่งทำเลยอ่ะ3 วันเสร็จ เดี๋ยวก่อนนะแล้ว RA เป็นขับ มัน 4 ได้ทั้งขับ 2 และขับ 4 ครับ คือจริง ๆ รถสแตนดาร์ดที่ญี่ปุ่นมันเป็นขับ 4 ครับ แต่ว่ามาถึงบ้านเราแล้วเนี่ย เราก็อุดให้เป็นขับ 2 ก็ได้ ก็คือจะ ใช่รับ จบง่ายกว่า ใช่ ไม่ต้องไปแจ้งเจิ้งอะไร ใช่ อุโมงค์เกียร์ไม่ต้องทำ ถูกต้องครับ อันนี้พิธีชั่นครับ มันเริ่มเลย ใช่ หลบอยู่ข้างหลังเลย อันนี้ขึ้นใหม่ขึ้นเขาใหม่ขึ้นทรงใหม่หมดเลย คือสเต็ปนี้ modify ไส้ในแล้ว ใช่ครับ เครื่อง แล้ว 2.2 HK คือโคมเหมือนกันครับ แต่มันต่างกันที่ลูกแก้วข้างใน ลูกแก้วเนี่ยใช่ไซส์พี่ แล้วเรา ต่าง จะ แค่ไซส์มองไม่ออกครับ แล้ว หลั เรา ก จะ มิลพี่ เราจะดูออกได้ไงอะ ไม่มีทางครับหลักมิลครับ แล้วมีโลโก้เขียนไหม อ่าไม่มีครับไม่มี ไม่มี บอก ด้วย ใช่ มันมีแค่2ยี่ห้อครับโมบี้กับสแตนเล่ครับ แค่นี้เอง ใช่ครับเหมือนกันเลย ใช่แล้วมันขึ้นอยู่กับปีรถครับ ว่าเขาเลือกอะไรมาผลิต แล้วพวกภายนอกอย่างอื่นอะ ภายนอก ดูออกไหม ถ้าเป็น Evo เราดูออกครับ อันนี้คือ RA ใช่ แต่คันนี้เดิมๆป่ะครับ อันนี้เดิมๆอันนี้คือเดิมสนิทเลยพี่
จริงๆเดี๋ยวเราเทียบความแตกต่างได้เลย ถ้าเรามองด้วยตาข้างนอกเนาะฝามันจะเป็นสีดำแต่ถ้าเป็น Evo ฝาตรงนี้มันจะคาดแดงแต่จริงๆผมว่าต่อให้ผมแกะออกมาพี่ก็มองไม่ออกว่ามันคือ RA หรือ Evo อยู่ดีคือหน้าตาข้างนอกเหมือนกันครับแทบจะไม่มีความแตกต่างเลยยิ่งถ้าโมดิฟายไม่ต้องคุยเลยใช่ครับมองไม่รู้เรื่องเลย ในสิ่งที่มันต่างกันคือชุดซักชั่นพี่ชุดซักชั่นเดิมอันนี้คือซักชั่นเดิมครับกองมันจะแบบเดิมทรงมันจะอยู่ทรงเดิมแบตจะอยู่ตรงนี้แบตอยู่ตรงนั้นเทอร์โบจะลูกเล็กอยู่ข้างหลังแต่ตำแหน่งโพซิชันเหมือนกันเลยแต่ถ้าเป็น EX มันเดี๋ยวนะ EX มันเครื่องเป็นอะไรนะ CB10 กับ CB11 CB10 คือ 1.8 รหัสเครื่องมันตัวเดียวกันด้วยนะ CB11 เหมือนกันแต่อันนี้มันจะเป็น CB11T อันนี้มันจะมี T อยู่ข้างหลังมีคำว่าโทโบอยู่ข้างหลังใช่แล้วก็ชนนี่ที่บอกอันนี้คือการชนเรลลี่อาร์ครับนี่การชนเรลลี่อาร์มันมีเขียนบ้างไหมจริงๆมันจะมีโลโก้ตรงนี้ครับแต่คันนี้ไม่มีครับคันนี้ไม่มีโลโก้มันจะมีโลโก้ตรงนี้ครับก็ถ้าไม่ได้เล่นก็ไม่รู้ใช่ครับมันเหมือนเอาจริงๆมันเหมือน EX 2.0 บ้านเรานะกันชนหน้าครับแต่ว่ามันมีความแตกต่างเรื่องของไอ้พวกคิ้วโครเมียมแค่นั้นเองใช่ไอ้คิ้วนี้ใช่ไหมโครเมียมเนี่ยนะใช่แล้วไอ้นี้เราเสริมอันนี้เป็นลินน่าแรลลี่อาร์ตครับเป็นลินน่าแรลลี่อาร์ตเป็นออปชั่นเสริมเป็นออปชั่นเสริมครับออปชั่นเสริมภายในเนี่ยชุดเรือนไม้ต่างชุดเรือนไม้จะเป็น260ถ้าเป็น RA ถ้าเป็น Evo มันจะเป็น300แล้วก็เบาะมันจะต่างกันครับเบาะ RA มันจะเป็นอาคันทาร่ามันจะเป็นเบาะทรงเย็กบ้านเราเลยแต่เป็นอาคันทาร่าครับอันนี้คือเบาะ RA ใช่นี่มันจะมีโลโก้นี้นี่มีแค่นี้นี่แหละครับ สิ่งที่ต่างแล้วก็ผ้ามันจะเป็นอาคันทาร่าครับใช่ให้ตายเถอะใช่คู่หน้าทรงเดียวกันเลยทรงเดียวกันเลยครับทรงเดียวกันเลยต่างกันแค่วัสดุต่างกันแค่ว่ามีไอ้โลโก้เนี่ยแหละโลโก้ตรงนี้ใช่นี่คือตัวสำคัญเลยตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ถ้าอีกสัก10-20 ปีมันน่าจะมีราคาครับมันน่าจะหายากเพราะว่ารถที่ตัดตอนนี้มันค่อนข้างน้อยแล้วพี่ระหว่าง Evo 10 กับ RA เจอไหนเยอะกว่ากัน Evo เยอะกว่าครับณวันนี้นะ Evo หาง่ายกว่า RA แสดงว่า RA มันเป็นตัวพิเศษประมาณนั้นได้ไหมเรียกว่าคนที่ตัดเข้ามาไม่ได้มีแค่ไทยนะมันมีมาเลคือเขาเอา RA มามันง่ายกว่าครับคืออย่างเงี้ยอย่างงบตัวอย่างนะอย่างเงี้ยผมเอา Evo มาใช่ป่ะพี่เพราะว่าอย่างรถลูกค้าไม่สนใจจะทำขับ4ใช่ป่ะพี่ก็ลื้อทั้งกระดองเนี่ยเหลือแต่กระดองเอาโป่งไปแต่รถเป็นขับ2แต่ว่าตีโป่งเอาเนี่ยล้อโป่งเอาอย่างนี้อันนี้ล้อโป่งใช่ไหมใช่ครับล้อโป่งสุดท้ายรถมันจะเหลือกระดองเนี่ยครับแต่ส่วนใหญ่หลักๆRA คนทำก็น้อยกว่าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือของเราไม่ได้เยอะจริงๆคนทำ RA เยอะกว่าครับด้วยบัดเจ็ตRA มันถูกกว่าจบง่ายกว่าใช่ RA มันอยู่ประมาณสัก250,000เดิมๆได้เลยในคู่มือมันเขียน240ม้าพี่แต่ผมจูนเครื่องเดิมนะแบบเดิมๆนะอยู่ประมาณ260ม้าจูนลงพื้นบางอย่างน้อยไม่ได้ต้องทำตัวถังเยอะใช่ทำนิดหน่อยก็จบแล้วก็มีความแรงรถหมกทรง RA แรงม้า 400-500 ก็เยอะบางคนมองว่าเอาเงินตรงนั้นไปโมดิฟายเครื่องใช่แล้วอย่าง RA เกียร์มันเป็น SST เหมือนกันไหมเหมือนกันครับเกียร์ธรรมดาเกียร์เป็น ST เหมือนกันรหัสมันต่างกัน1เบอร์มันจะเป็น11กับ12คือผมลื้อมาแล้วผมก็นับสิ่งที่มันต่างคือจำนวนเฟืองพี่จำนวนเฟืองมันต่างกันซี่เดียว RA มันจะเยอะกว่าคือเกียร์สุดท้ายอะครับเกียร์สุดท้ายมันจะยาวกว่าถ้าเทียบรอบนะถ้าเทียบรอบแล้วรอบความเร็วเท่ากัน RA รอบจะต่ำกว่า Evo ไฟท้าย Evo ตัวแรกนะพี่ผมเรียกมันตัวแรกๆแล้วกันที่มันจะเป็นก่อนไม่ได้เชงครับมันจะเป็นสีแดงแต่ถ้าเป็น EX RA หรือ Evo ตัวใหม่ๆมันจะเป็นสีดำอันนี้คือ Evo ตัวแรกๆครับมันจะเป็นสีแดงอย่างคันนี้ยังไม่ไมเนอร์ถ้าไมเนอร์เราจะดูง่ายๆมันจะมีคีย์เลสมันจะมีปุ่มกดตรงนี้กุญแจมันจะไม่ใช่ดอกไขครับกุญแจมันจะเป็นคีย์เลสแค่พกแล้วก็นี่ได้เลยระบบถ้าเป็น Evo มันก็จะมีมือสอดถ้าเป็นตัวไมเนอร์เชงแล้วครับสุดท้ายมันจะเป็นตัวสุดท้ายจะเป็น Final Edition ตัว Final Edition คือภายในมันจะเป็นสีดำครับมันจะต่างกับตัวก่อนๆแต่เครื่องไม่ได้รหัสเดิมเครื่องรหัสเดิมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกออปชั่นมากกว่าใช่ครับแล้วโป่งต่างกันไหมแต่ละตัวโป่งเหมือนกันเด๊ะเลยครับ EX ธรรมดากับ Evo ที่ต่างกันถ้าดูภายนอกดู3อย่างครับดู3อย่างประตูหลังมันจะมาทำกับรับโป่งหลังตรงนี้นะครับสิ่งที่แต่เนี้ยมันยังสามารถสร้างได้แต่สิ่งที่ดูแล้วจะรู้เลยก็คือสันหลังคามันจะมีสันตรงนี้ครับแต่ไม่ใช่ว่า Evo มันก็จะมีบางตัวที่ไม่มีสันถ้ารถมันมีซันรูฟครับถ้ารถมันมีซันรูฟมันก็จะเหมือน EX เลยมันก็จะเรียบไป RA ก็เหมือนกัน
อ๋อ มีทั้งมีซันรูฟและไม่มีซันรูฟ แต่ RA เนี่ยโป่งมันจะเหมือน EX เฉย ใช่ครับ ๆIA มันมี 2 รุ่นด้วยครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า Garland Fortis มันจะมีตัวที่เป็น 5 ประตูกับ 4 ประตู มันก็จะลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีก ลึกลงไปอีก แต่ถ้า Evo 10 ก็จะประมาณนี้ ใช่ครับ อันนี้คือเกียร์ SST ใช่ไหมครับ ใช่ครับ นี่ของ Evo เนาะ อันนี้ขอ มั ง นจะเป็นรหัส Evo11A ครับ อ๋อดูรหัสตรงนี้เหรอ ใช่อันนี้ถ้าเราดูจากภายนอกเนาะเหมือนกันเลยเกียร์ IA ครับ เกียร์ RA ใช่ เกียร์ Rally Art ใช่เกียร์ Rally Art มันจะเขียนเนี่ยครับ 12A 12A เมื่อกี้ละ 11A ใช่ อันนี้คือ 12A ใช่ที่เหลือเหมือนกันเลยพี่ทุกอย่างใช้ด้วยกันได้ครับ นี่ก็เหมือน ใช่ พยายามหาจุดต่าง แต่คือเหมือนกันจุดยึดเท่ากัน ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่าง แล้ว เรียกว่าแค่เฟืองข้างในครับต่างกันซี่เดียว ที่บอกว่าต่างเรื่องฟิลอัตราทดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ที่วัตทดต่างกันแค่นั้น หาได้ง่ายหรือยากกว่า MT ครับ หาได้เพียบเลยพี่ หาได้ง่ายกว่าเยอะเลยครับ เรียกว่า100 ลูกเจอ MT ลูกหนึ่งพี่ หุยขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ MT หายากมากพี่ ถ้ากับ Evo 10 นี่บังคับให้เป็น SST เลย ตีเป็นเปอร์เซ็นต์กี่คันได้ในอู่อะที่เป็น MT อะก็มี MT อี ครั ก บ คันขาวข้างในเมื่อกี้ มีคันขาวมีแค่2 คันพี่ที่ทำไป MT อะ ใช่เหรอ ใช่ คุณว่าขนาดนั้นเลยถ้าเทียบกับพวกไอ Evo ตัวนั้นคือต่างกันเยอะเลยนะ ใช่ครับ ข้อดีของ SST เขาคืออะไรอ่ะจุ ข้อดี จุ มันเป็นเกียร์ออโต้พี่แล้วการเปลี่ยนเกียร์มันชิดมากครับ อือฮึ มันชิดถึงขั้นแบบเหมือนซีเควนเชียลเลยนะ อือฮึ ความรู้สึกเหมือนซีเควนเชียลเลย ม คือเกียร์มันต่อดีรับแรงม้าได้เยอะแรงม้าเดิมๆก็อยู่รับได้คัดเดิมนะผมจูนกัน 400 ม้า 400เนี่ยสบายๆแน่นอน 400สบายๆครับ สเต็ปแบบขับใช้งานถ้าไม่เกิน 400เนี่ย นี่เลย ไม่ต้องยุ่งเลย ไม่ต้องยุ่งอะไรเลย แก้ชิปฟ็อกอย่างเดียวครับแก้ ชิปฟ็อกคือตรงไหนอะ ชิปฟ็อกอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในเหรอ อ อยู่ ข้างในเกียร์ อ๋อ ตัวอ่านเซ็นเซอร์ครับว่าเกียร์2เกียร์3เกียร์4อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจุดอ่อนเขา ใช่จุดอ่อนครับมันเป็นพลาสติกพี่ อืม แล้วมันใช้ไปนานๆมันร้อนในเกียร์มันแตกครับ ทุกคัน อย่างไอ้พวกนี้คือเราเหมือนเป็นสำรองไว้ ใช่ เก็บไว้ถ้าเจอ เราซื้อมาเป็นอะไรครับ ซื้ สม อ ม เป็น ติ อะไร ว่าสมมติว่าพี่ประกอบรถลูกค้าใช่ไหม อ่า แล้วพูดตรงๆว่ามันก็เหมือนเกมวัดดวงนะพี่ อ่า สมมติเขาบอกที่ญี่ปุ่นว่าโอเค อ่าร ถขับได้ผมจะไม่เลือกรถจังเลยครับผมจะเลือกเฉพาะรถที่ขับได้ แต่บางครั้งมันขับได้เกียร์เดียวพี่ เกียร์หนึ่ง อ๋อละ เพราะว่าถ้าชิปฟ็อกหลุดคือเกียร์2เข้าไม่ได้แล้วครับรถมันจะขับได้เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวซึ่งเขาก็ขับให้ดูว่า อ่า ขับได้ ผมว่าโอเคขับได้ก็สบายใจ พอเริ่มเข้ามาเราผ่าดูปุ๊บตอนแรกเรียกว่าไม่ผ่าแล้วกันแล้วยกขึ้นไปปุ๊บใช้ไม่ได้ทำไงพี่ยกลงใหม่ เรียบร้ เสร็จ อ ปุ๊บ ย เพราะฉะนั้นผมแก้ปัญหาจุดอ่อนเลยทุกคันคือผมรื้อแก้ปัญหาเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งยกกันอีกรอบ คืออันเนี้ย สบายใจ จุดหนึ่ง ใช่ modify ก็ว่ากันอีกเรื่อง ถูกต้องครับ แต่ได้ข่าวว่าราคาในการ modify เกียร์ SST จะสูงหน่อย สูงพอสมควรเรียกว่าสูงพอสมควร ก็จะมี modify ในเรื่องของชุดคัสหลักๆเลยครับชุดคัสกับพวกระบบ valve body เพื่อจะรับแรงกดแรงอะไรพวกนี้เพิ่มเยอะขึ้นครับ ต้องสักกี่ม้าถึงต้องเริ่มทำ เกิน4สักอย่างผมเนี่ยรถผม500พิกัด500ผมก็คัดเดิม ยังเอาอยู่ มันมีวิธีครับเนื่องจากมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์แล้วเราสามารถเพิ่มเพชเชอร์ในระบบคอมพิวเตอร์เพื่อในสมองมันให้มันสามารถกระชับมากขึ้นได้เราสามารถจูนนิ่งเกียร์ได้ให้มันรับม้าอะไรเยอะขึ้น มีทริค มีทริคใช่ ไม่ต้องถึงขั้นว่าจะไป500แล้วแต่ถ้าเกิน500ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนละมันเริ่มจะเอาไม่อยู่ มันเริ่มจะเกินไปแล้ว ใช่มันเริ่มจะเกินไป อ๋อ นี่คือเครื่อง EX หมดเลย แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือเครื่อง 4B12 เป็นเครื่อง 2.4 เครื่อง 2004 ใช่เครื่อง 2004 ครับ มันจะอยู่ในรถที่เป็น ASX คือมันจะเป็นรถตระกูลเหมือนเป็นรถวากอนครับเป็นเหมือนรถแวนนะครับแรงบิดมันเยอะ แล้วเอาไปทำอะไรอันเนี้ยว างเนี่ยครับมันจะมีลูกค้าที่เขาอยากได้ความแรงมากกว่าเดิม เอาท่อนล่างอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ทั้งตัวเลยพี่มันจับวางลงไปเลยครับ อ๋อ แต่ว่าไม่ได้เป็น EVO อย่างเงี้ยเหรอ หรือว่า ใช่ครับ อืม เป็นแค่ EX ที่ลูกค้าบอกว่าอยากได้แรงบิดมากกว่าเดิม อ๋อ อยากได้แรงกว่าเดิม เข้าใจแล้วก็คือเป็น EX แต่ว่าอยากได้เครื่องที่มันแรงขึ้นแต่ไม่ได้ ใช่ เป็นเครื่อง EVO ใช่ ก็จะเป็น 4B12 ใช่ครับ มีโทโบไหมไม่มี ไม่มีครับ ก็ฟิลทอร์กเยอะ ใช่ฟิลทอร์กเยอะ เครื่ แร อง งบิดเยอะ อันนี้ก็พวกที่ลูกค้าเอาเครื่อง EX ออก เครื่อง มา ใช่ครับ ก็คือไปเผื่อถ้าใครยังเป็น EX อยากจะเซอร์วิสก็ค่อย ถูก ขา ต้อง ยกั คน รับ ไปเลย เราก็เอาไปสแปร์สำหรับคนที่เขาต้องการแบบอยากได้ของราคาถูก อืม อะไรเงี้ยครับแต่เราก่อนที่เราจะเช็คเราก็เช็คกำลังให้อันนี้เครื่อง Big M แล้วเครื่องไอ EVO มีกองอยู่บ้างไหมครับเนี่ย เครื่อง หรือว่าส่วนใหญ่ EVO จะมาเป็นเซตซะส่วนใหญ่ เราจะไม่รื้อทิ้งเลยครับ เพราะว่ามันแพง เมื่อก่อนเคยมีท่อนตรงผมเก็บไว้เป็นสแปร์สุดท้ายเราก็ต้องใช้ เป็นอะไรครับ ลูกค้ามีเกียร์ฝากแตก เกียร์ฝากแตกเหมือนเข้าใจว่าเขาน่าจะกระแทกอะไรสักอย่างอะครับแล้วเกียร์ฝากมันแตกน้ำมันมันรั่วครับ ผมก็เอาลูกใหม่ใส่ลูกค้าไปก่อนแล้วผมก็เอาลูกนี้มาซ่อม เดี๋ยวค่อยมาซ่อมที่หลัง ใช่ ไม่งั้นลูกค้ารอนานพี่กว่าจะ
ซ่อม อันนี้รถลูกค้าเหรอครับหรือว่า ใช่ครับรถลูกค้า ก็ เรียกว่ารถเพื่อนกันแล้วกัน เรียกว่ารถเพื่อน evo 10ทำเยอะไหมครับเดี๋ยวนี้โมกัน คันนี้430 ม้า โหแต่ห้องเครื่องหน้าตานี่คือแบบดูเอาเรื่องแล้วนะ กิฟเลยสิ่งที่เราโมดิฟายมีแค่ 2 อย่างพี่ ครับ ระบบน้ำมันกับระบบเทอร์โบ แล้วไส้ในอ่ะ เดิมครับ430 ม้าเดิม อ๋อ 430 ม้าที่พื้น ไม่ต้องไปยุ่งกับไส้ในเลย ไม่ต้องยุ่งกับไส้เลยครับ แคมไม่ต้องแตะ แคมไม่ต้องเปลี่ยน อ๋ออันนี้ไล่ข้าง ไล่ข้างอย่างเดียว เกียร์เดิมทุกอย่างเดิม อันนี้เกียร์เดิมด้วย ใช่ครับ ST เดิมเลยครับ ก็เปลี่ยนแค่ให้มันสมบูรณ์เฉยๆที่เหลือ ใช่ แล้วก็ใส่โทโบแล้วอย่างนี้โทโบมันได้อยู่ประมาณสักไซส์ไหนอะครับ ตัวเนี้ยคันนี้เราใส่ TD06 เป็นโบออน อือฮึ พิกัดเทอร์โบมัน 600 ม้าครับ อือฮึ แต่600 ม้ามันน่าจะลงพื้นมันน่าจะอยู่ที่เครื่องแหละ ครับ แต่ลงพื้นแล้วโดนเกียร์ดูดไปอีกมันก็ได้ประมาณ400 กว่า เราเอาเซฟเนาะ เราเซฟไม่ ใช่บูทสักบาร์8ประมาณเนี้ยครับ เพราะดูแล้วสเต็ปนี้น่าจะเป็นสเต็ปที่ลูกค้าน่าจะ ใช้เยอะสุด ใช้เยอะสุด ใช่ ไม่ต้องไปยุ่งไส้ในไม่ต้องอะไร ไม่แพง เลย มากสเต็ปเนี้ยผมว่าหมด 200,000 อยู่เลย ยิ่งถ้า เทอร์โบ รถเป็น evo 10อยู่แล้วสบาย ใช่เลย ค่อยมาทำตอนหลัง ถูกต้องครับ ก็ไปโดนพวกท่อก็ไปเล่นท่อถ้าไอ้พวก อาจจะ นี้ แพงไม่แพงก็อยู่ที่ อ่า สิ่งที่เราจะเสริมเข้าไปอันนี้เป็นไทเท ไทเทก็ ใช่ อาจจะค่อยราคาก็ว่ากันไปอีกทีนึง ใช่ครับ แต่คือเครื่อง CB11 เนี่ยจากที่เมื่อก่อน evo ทั้งหมดเป็นเสื้อเหล็ก อันนี้มันเปลี่ยนเป็นเสื้อมีเนียมแล้ ใช่ ว เป็นเสื้อมีเนียม แล้วก็ย้ายตำแหน่ง ID ไปอยู่หน้า ถูกครับ ต่างกับ789 ตอนที่ ID ไอเสียไปอยู่ข้างหลัง ID อยู่ข้างหน้า มันมีข้อดีแตกต่างกว่าตัวเก่ายังไงบ้าง ผมมองว่าข้อดีของเครื่องรุ่นเนี้ย อืม รถมันไม่ค่อยฮีทครับ เพราะว่าลมมันโฟลว์ได้ดี แล้วไอเสียอยู่ข้างหลังมันก็ลมร้อนนะครับมันเข้าลมเย็นมันเข้าเครื่องตลอด มันเลยทำให้รถความร้อนไม่ค่อยสะสมไออะไหล่ข้างหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยเสียพี่คือปกติผมเข้าใจว่าถ้ามันโดนลมร้อนตลอดเนาะไอพวกสายไฟพวกเทปกาวอะไรพวกนี้ครับมันจะเสื่อมผมก็คิดว่านะเขาน่าจะพัฒนาเรื่องพวกนี้เพื่อจะแก้แบบจุดอ่อนของมันเรื่องของระยะยาวความคงทน คือพอไอเสียไปอยู่ข้างหลังมันก็กระจุกกันอยู่ข้างหลัง แต่จริงๆผมเชื่อว่าถ้ามันไม่ได้โมดิฟายเขาดีไซน์มาถูกต้องแล้วแหละ เขาดีไซน์มาให้มันใช้งานได้พอดีแต่พอเราโมดิฟายพอเราโมดิฟายเยอะมันกลายเป็นจุดอ่อนว่าเราอัดทุกอย่างมาอยู่ที่หนึ่งไง ทั้งหม้อน้ำทั้ง ใช่ โทรโบ เราเบ่ง เฮด เราเบ่งทุกอย่างเลยมาอยู่อัดอยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าแล้วโฟล์ด้วยดีไซน์รถเนาะมันอาจจะโฟล์ไปไม่ได้ ครับ อ่า ถ้าพอเราโมดิฟายเรื่องความร้อนนี่ถือว่าจบง่ายไหม รุ่นนี้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องฮีทเลยครับถ้าไม่มีอะไรรั่วนะ ไม่มีอะไรรั่วนี่ไม่เจอเลยครับ อย่างด้วยที่พอรถมันใหม่ตัวเครื่องส่วนใหญ่ที่เราได้มาก็จะค่อน ใช่ ข้างยัง แล้วเราเลือกรถที่เรียกว่าไม่จะไม่เยอะมากไม่เอาข้าม 200,000 อยู่แบบไม่ถึงแสนหรือแสนต้นอะไร ตีซะว่าเป็นเหมือนรถประมูลฝั่งนู้นมากกว่า ใช่เราเลือกรถประมูลอย่างเดียว เราจะไม่เอารถจังเลยครับ อืม มันไม่คุ้มกัน สมมติว่า สมมติพี่เป็นลูกค้าพี่เจอไอ้นี่มันไม่ใช่ของรถทั้งคันอ่ะมันคือการยำอ่ะแต่ถ้ามันต้องยำผมก็ต้องบอกลูกค้าว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างมาเสียหายเราก็ต้องเปลี่ยน แต่พูดถึงถ้าใน evo 10 จากปีพวกอะไหล่เบิกน่าจะยังไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้น ใช่ เนอะ ไซส์ลูกแก้วมันต่างกันกระจิตเดียว หลักมิล2มิลนี่ต่างแค่นั้นเลยครับ แต่พวกกันชนน่ะมันดูออกใช่ไหม อันนี้ ต่างอยู่แล้วแน่นอน อันนี้พาร์ทตัวนี้เป็น FQ 400 อ่าฮะ มันจะไม่ใช่ ตัวพิเศษอีก ใช่ตัวนี้เป็น FQ 400 มันจะมีรูตรงนี้ อ๋อมีนิดนึง FQ 400 มันจะเป็นสเปคเหมือน UK อ๋อ แต่ 400เนี่ยกำลังขับสนุก 400กำลังขับสนุกครับพอผมอย่างรถผมทำพอมันเกิน 407 408 มันเริ่มแบบ 500แต่500นี่มันเริ่มขับแบบไม่สมูทเรียกว่าใช้งานทุกวันได้ก็จริงพี่แต่มันเหนื่อยครับมันเหนื่อย แต่อย่างเงี้ยคือเหมือนรถบ้านทั่วไปเลย ใช่ 400 กดเป็นมาอะไรประมาณนี้โท มา โบ เร็วครับติดเท้า ใส่ล้อใส่เบรกใส่ ใช่ อะไรไปแล้ว เบรกอันนี้เป็น AMG แล้วอย่างการที่เราทำเป็น evo 10 พวกอุโมงค์เกียร์ครับ เราต้องมา ไม่ต้องทำอะไรเลยครับรถบอดี้จะ EX จะ EVO อุโมงค์เกียร์มันเหมือนกันเลย เอามันไม่ได้ ต่างแค่จุดยึด มันไม่ได้อุโมงค์เล็กกว่าเหรอ ไม่ครับอุโมงค์เท่ากันเลย ถ้าเป็น EX บ้านเรามันนี่มีจุดยึดเผากลางครับ แค่นั้นเอง แค่นั้นเลยแต่ EVO 10 มันต่างตรงที่ว่าพื้นหลังตัวจุดโชคอะครับมันไม่เหมือนกันฐานเรียกว่าฐานล้อข้างหลังมันไม่เหมือนกันครับ EVO แต่ถ้าเป็น RA นะ100น็อตเลย อ๋อ จบ แพ เล ร ย ตัวเดียวกันปุ๊บยกขึ้นไปเลยครับ แต่มันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถ้าคนไม่ได้รู้หรือมองบนท้องถนนอาจจะมองยากนิดนึงเหมือนกันนะ เรียกว่า ถ้ามองไม่รู้เรื่องก็คือ EX นี่แหละครับ EX นี่แหละครับ A รุ่นใหม่ๆเหมือนกันหมดเลยครับแต่ถ้าเป็นตัวแรกมันจะเป็นสีแดงต่างกันแค่นี้เลย แทบจะแยกไม่ออกอะ ใช่แยกไม่ออกเลยฝามันเหมือนกันนะแต่ข้างในอ่ะพี่มันจะมีดีเทลจุดยึดตัวกันกระแทกข้างในมันจะไม่เหมือนกัน อ๋อ EVO มันก็จะมีจุดยึดตัวกันกระแทกที่เยอะกว่ามันจะมีดีเทลอยู่ครับมันจะมี เล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆที่แบบว่าบางทีอาจจะแข็งแรงกว่า ใช่มอง ถ้า ข้าม ถ้าคนไม่ได้รู้อะไม่เห็นหรอก ถูกครับ
ใช่ คือถ้ามองด้วยตามันก็จะมองยากกว่ารุ่นอื่นถ้าเทียบนะถ้าพูดถึงอะไหล่มันก็จะน่าจะเป็นอะไรที่ยังเยอะสุดสำหรับ evo ทั้งหมดอะ ถู เนาะ กถูกครับผมว่าอะไรบางอย่างนะพี่มาใช้ของ EX ร่วมกันได้ด้วย บางอย่างมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ evo อย่างเดียวบางอย่าง EX มันก็ผสมได้บ้างเล็กน้อย มันก็อาจจะประหยัดต้นทุนในการเซอร์วิส ใช่ครับเรียกว่า evo 10 Service ไม่แพงไม่แพงครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เหมือนรถทั่วไปเลยใช่น้ำมันเกียร์จริงๆในศูนย์มันในคู่มือมันเขียนว่าเปลี่ยนแบบ 80,000 แสนโลแต่ผมว่าอันนั้นรอพังแล้วนะเพราะว่ารถญี่ปุ่นส่วนมากเราจะเห็นว่าน้ำมันเกียร์เขาจะดำเลือกว่าเราควรจะเปลี่ยนให้มันบ่อยเพื่อให้มันสะอาดผมก็เปลี่ยนทุกๆ 20,000 โล 30,000 โลเปลี่ยนกันคือเราไม่ต้องไปตามคู่มือเป๊ะๆขนาดนั้นหรอกอันตรายใช่มันไม่ได้รถเราไม่ใช่สแตนดาร์ดแล้วเราก็เปลี่ยนเร็วหน่อยเพราะจากที่ดูส่วนใหญ่ก็คือโมดิฟายเกือบทั้งนั้นเลยนะผมเรียกว่า80%แล้วกันไม่มีใครเดิมเลยพี่ไม่มีใครเดิมแต่ตอนแรกเราเข้าใจว่ายังมี MT ให้เห็นเยอะนะแต่กลายเป็นว่าก็มีแค่คันนี้คันเดียวเพราะเห็นบอกตอนนี้มูลค่าเกียร์ MT ก็แพงใช่ไหมครับพอแพงพอสมควรแล้วก็คนมีน้อยด้วยครับสมมติอย่างคันนี้ที่เป็น MT ใช่ไหมครับเราหาให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าเขาหามาเองครับอันนี้รถเราเองเนาะอันนี้รถเราเองเราคันนี้รถตัวเองอันนี้รถเราเองเราทำพอเป็นรถตัวเองก็เลยอยากเกียร์ MT บ้างอยากมีบ้างแล้วฟีลลิ่งที่ลองขับแตกต่างกันยังไงบ้าง MT เนื่องจากขับ AT จนชินพี่แล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่สบายมันมีแค่5เกียร์มันไม่เหมือนตัวเก่ามันอาจจะมีถึง6เกียร์แต่ตัวนี้มีแค่5เกียร์ซึ่งผมเข้าใจว่าพอรอบมันจะตัดแล้วพี่เกือบ 7,000เกียร์5มันเหยียบได้แค่270แต่ถ้าเป็น ST ไปได้พี่300มันไปได้อีกไปได้อีกเกียร์ ST ไปได้อีกแต่ MT มันถ้าเดิมๆนะมันน่าจะสุดก่อนพี่เหมือนอัตราทดมันน้อยครับน้อยมันอาจจะไม่ได้เอาไว้วิ่งรอบสูงพี่มันอาจไม่ได้วิ่งรอบความเร็วปลายทำEXให้ลูกค้าEX MT ครับจูนบูทสักบาร์เดียวได้300 ม้าทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะ 3-4 ปีนะแต่ก็น้อยใช่ครับแต่มันเป็น MT มันเลยไปได้แต่ถ้าเป็น ST เคยเซตโบไปถ้าข้าม200 ม้าพังเลยพี่ถ้าข้าม200คือพอเราใส่เทอร์โบปุ๊บเราต้องทำยังไงก็ได้ให้หลีให้รถมันไม่แรงพี่บูทจะเหลือแค่0.2 0.3 0.4แค่นั้นถ้าบูทเกิน0.5 0.6เรียบร้อยเลยก็คือเอาเครื่อง EX ไปโมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เครื่องไม่พังครับแต่เกียร์พังแน่นอนเกียร์ไม่รอดเกียร์เป็น CVT ครับถ้าส่วนใหญ่ที่มีก็คืออย่างที่บอกว่าเป็น EX แต่ว่าเอาเป็นเครื่อง RA แล้วก็ modify เอาใช่ครับยางเต็มมันจะไอ้นี่กว่าใช่ไหมมันจะเหนียวกว่าพี่เหนียวคันนี้ก็410 ม้า410 ม้าอย่างนี้ทำไส้ในไหมไม่ครับเดิมไส้ในเดิมไม่มีแคมไม่มีอะไรโทโบอย่างเดียวแล้วโทโบอันนี้เป็น05อัพไบด้วยไม่ได้เป็น06เหมือนคันเมื่อกี้นะคันนี้เป็น CD 05แต่ว่าอัพไบบ้านเราแสดงว่าลูกค้าอยากที่จะประหยัดงบครับประหยัดงบใช่พออยากประหยัดงบเราก็จะมีอะไหล่ทางเลือกนะออปชั่นครับคันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ใช่แต่ยังไม่ได้ส่งลูกค้าอะไรยังไม่ได้ส่งเขาเอามาให้ทำเพิ่มแล้วกันตอนนี้เหลือประกอบภายในครับเหลือประกอบภายในแล้วเครื่องนี้สตาร์ทเทสเรียบร้อยแล้วสตาร์ทไปแล้วใช่สตาร์ทแล้วอันนี้ SST เหมือนกัน SST เหมือนกันครับ SST เหมือนกันส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกจะเป็น SST เป็นหลักแล้วก็สเตปประมาณ400 ม้าแล้วหลักๆส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าที่มาอย่างนี้ก็มีมาให้รีสโตร์อะไรด้วยไหมมีครับมีอย่างคันนี้เราก็เก็บแต่ว่ารีสโตร์ก็มีหลายเลเวลนะพี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยหรือว่าอะไรที่เราบำรุงรักษาได้ประหยัดงบหน่อยเราก็พยายามใช้ของเดิมให้มากที่สุดถ้ามันไม่เสียหายถ้าเราเห็นอะไรเสียหายพวกซีนะพวกนี้ขาดเราเปลี่ยนหมดเลยครับพวกอะไรเบิกสำหรับ evo 10ยังมีให้เบิกเยอะไหมมีเรียกว่ายังไม่เคยเจออะไรเบิกไม่ได้ดีกว่ารถมันเริ่มปี2008ครับโอ้ยยังใหม่อยู่รถเริ่ม2008สุดท้ายคือปี2014ขอบยางทุกอย่างได้หมดยังดีครับยังดีมันเหมือนเย็กนี่เราเบิกเย็กมาใส่ได้เลยมันเลยไม่มีปัญหาอะไรครับเดี๋ยวขอบยางคือเหมือนกันเลยครับขอบยางประตูเหมือนกันเลยสบายเลยใช่อะไรมันก็มีของรถบ้านด้วยคือเราเปลี่ยนในพวกนี้มันก็ไม่ค่อยได้มีผลแล้วเรื่องสีกระจกต่างไหมสีกระจกต่างครับถ้าเป็น evo กระจกหน้า3บานหน้ามันจะเป็นเขียวครับ2บานหลังมันจะเป็นชาดำแต่พอมาอยู่บ้านเราแล้วนั้นต้องติดฟิล์มครับไม่ไหวใครอยากจะเท่เหมือนญี่ปุ่นก็ไม่ไหวยอมร้อนไม่ไหวตอนแรกผมก็เท่ไม่ไหวมีขับไป2 วันแรกผมใส่ฟิล์มเลยแต่ว่าเป็นฟิล์มเขียวนะยังใส่เป็นฟิล์มเขียวอยู่อันนี้รถเจ้าสำนักใช่คันนี้คือคันแรกเลยป่ะครับคันแรกที่ผมทำที่อู่นี้นี่คือคันแรกเลยที่ทำนี่ครับรถเจ้าสำนักแต่โทโบทำไมรู้สึกจะใหญ่กว่า
อันนี้ไม่เดิมแล้วครับ ที่บอกคันนี้คือ500ม้า ใช่ เกียร์ที่ เกียร์เดิมครับ ยังไม่ได้ท ใช่ ำตุกติกนิดหน่อย ใช่ตุกติกเอา ทำไมถึงยังไม่เลือกทำเกียร์คัน จ นี้ ริงๆผมอ่ะอยากรู้ว่าเกียร์เดิมอ่ะมันไปได้สุดเท่าไหร่พี่จะได้บอกคนอื่นได้ว่ามันสุดได้แค่นี้แหละตอนนี้ผมลอง500มันก็ยังไม่ลื่นครับ ครับ มันก็ยังไม่ลื่นผมก็คิดว่าอันนี้จูนโลบูทบาร์ อือฮึ 6ตีประมาณสักเกือบ500เดี๋ยวถ้าจูนไฮบูทสัก2บาร์เดี๋ยวดูอีกทีว่ามัน อยู่ จะ ไหม ไปเท่าไหร่ใช่มันจะอยู่ไหม คืออยากรู้ก่อนแหละทำไส้ด้วยปะ คันนี้ทำไส้ครับ อ่า คันนี้ก็คือไม่เปลี่ยนอย่างเดียวคือข้อเดิมที่เหลือ ลูก ลูก ก้าน ก้าน มาแล้ว ใช่แคมแต่แคมเป็นแค่สเตจหนึ่งครับถ้ามันเป็นสเตจสูงมากอ่ะเนื่องจากคอนเซ็ปต์ผมคือกล่องเดิม ทั้งหมดกล่องเดิมหมดเลยครับ อ้าว ทุกคันกล่องเดิม สเตปแบบ400 ก็จะเป็น ใช่ กล่องเดิมเขาเรียกว่ารีแฟตอะไรประมาณ ใช่ นี้ ครับ เลย รีแฟตเอาจูนเอา จูนเองได้ป่ะครับ จูนเองคือผมให้คนอื่นจูนเอามาแล้วกัน แล้วผมมาเก็บรายละเอียด ให้ขับ จูนละเอียดเอา ให้ขับเนี้ยบขึ้นสบายขึ้น ใช่ พวกส่วนใหญ่ของแต่งเนี่ยมันจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นไหมหรือว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาซะ ฝั่ เป็ ง น อ ห เม ลัก ริกาแล้วแต่คนชอบนะคือถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็น HK อ่า HK แต่อันนี้เป็นอเมริกาผมชอบเรเดียม มันทรงมันสวยครับ แล้วพวกไส้ในอะไร ทง พวกเนี้ยครับ ไส้คันนี้มันเป็นลูกเป็นเมนเล่ครับก้านเป็นเมนเล่ประกับช้าเป็น ACL ก็จะเป็นฝั่งอเมริกานั่นแหละ เป็นฝั่งอเมริกาหมดเรียกว่าแต่จริงๆมันก็มีที่เป็นญี่ปุ่นที่เป็นชุด HK เหมือนกันนะ เพราะจริงๆ Evo 10 เราก็จะไปเจอหนักที่เวลาเราไปอเมริกาจะเป็นส่วนใหญ่ ที่ผมเปลี่ยนเทอร์โบมา4ลูกแล้วพี่ ทำไมเปลี่ยนเยอะขนาดเนี้ยครับ ลองให้ลูกค้ารู้ครับว่าตอนแรกผมใส่เทอร์โบไทยก่อน ครับ เทอร์โบไทยเป็นโบออน TD06 เหมือนคันอื่นมันก็ได้ 450 ม้าแล้วทีนี้ถ้าเราอยากเกิน 450 ล่ะ เราไปเทอร์โบอะไรดีลองเอาเทอร์โบเปลี่ยนทรงเนาะแต่ว่าเป็นโค้งแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่โบออน ครับ เอามาทำดูเป็นกาเลตทรงกาเลตแล้วก็เป็นเทอร์โบไทยทำไส้ทำบิลเลตมันก็ได้แล้ว400 กว่าสุดท้ายเปลี่ยนไป 2-3 ลูกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยลองเทอร์โบแพงดูสิ อีดิชั่นแรงโดยกำเนิดครับไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย อันนั้นถ้าเป็นเทอร์โบผมลองเทียบเทอร์โบไทยที่เราลองใช้กันมันต้องใช้บูทเยอะมากครับก็จะได้ม้าอันนี้บูทบาร์6ม้ามาแล้วพี่ อ๋ออันนี้เราใช้รหัสเท่าไหร่ครับเนี่ยไซส์ไหนเนี่ย อันนี้ 58662 ครับ อ๋อยังไม่ได้ถึงกับใหญ่มาก 5862 แต่อาจจะใหญ่กว่าลูกค้าไหม ใหญ่สุดแล้วครับในหูไม่มีเรียกว่าไม่มีใครทำเทอร์โบทรงนี้เลยครับทุกคนเป็นโบออนหมดก็คือใช้ทรงรุ่นจับวางง่ายกว่า เป็นสเต็ปหลักๆของที่อู่ ใช่ มากกว่า เน้นแบบโบออนไซส์ไม่ใหญ่มาก ใช่ แล้วก็ที่เหลือไปความสวยงาม ถูกต้องครับ แต่อันนี้เหมือนอยากทำให้ดูด้วยว่ามันได้ประมาณไหน ใช่ จะได้บอกคนอื่นได้พี่ไม่งั้น พี่จะให้ลูกค้ามาลองมันก็ กระไรอยู่ แล้วพวกระบบส่งกำลังทุกอย่าง เดิมครับ มีจุดอ่อนบ้างไหม ผมยังไม่เคยเจอแล้วกัน เรียกว่ามันอาจจะมีแต่ผมยังไม่เคยเจอ ผมด้วยสเต็ปเนี้ยไม่ข้าม500อย่างเงี้ย500อย่างเงี้ยทุกอย่างเดิมได้ เฟืองท้ายเดิม เฟืองท้ายเดิม เกียร์ฝากเดิม ผมก็กระโดดออกตลอดนะล็อกรอบออกอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรนะ ยังไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เกี่ยวกับการแตก ใช่พลาสติกมันแตกพี่เนี่ยครับมันเป็นกาวข้างในแล้วอย่างเงี้ยมันจะแตกพอมันแตกเสร็จปุ๊บกาวมันจะหลุดไปในเกียร์เลยแล้วไอ้เนี่ยมันจะล่วงเข้าไปในเกียร์ขัดเฟืองแตกเลย ก็คือไอ้แค่เล็กๆเนี้ยแต่ว่าเวลามี ค ปั วา ญ ม หา เสียหายมันเยอะ มหาศาล เยอะมหาศาล อันนี้คือจุดอ่อนเขา ใช่ครับสิ่งที่เราทำก็จะเป็นของซิ่งอันนี้ อ๋อเปลี่ยนไปเลย ใช่เราจะทำเป็นแบบของเหล็กอย่างนี้เลย อันนี้เราทำเอง แก้จุดอ่อน แก้จุด ของ อ่ โร อน งงาน ใช่มันจะไม่ต้องใช้กาวแล้ว อ่า เราทำแบบฟิตติ้งพอดีเลย อันนี้เราทำขึ้นมาเอง ใช่เราทำขึ้นมาเอง นี่คือจุดอ่อนหลักๆของเขาเลยใช่ไหม ใช่กูใช้เวลาทำนานมากพี่ไม่ใช่แค่ ผมว่าผมหมดไปหลายตังค์อะ กว่าจะเจอ กว่าจะทำมันได้ อ่า หมดไปหลายตังค์ถึงขั้นต้องส่งเข้าแลบเพื่อจะวิเคราะห์ว่ามันมีค่าอะไรอยู่ข้างใน อันนี้เราเปลี่ยนเฉพาะเกียร์คู่นะ อ่า เกียร์ขี้ไม่เคยแตกตำแหน่งของเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยครับมันอยู่ข้างในสุด อ่า พอมันอยู่ในสุดผมก็จะว่ามันร้อนแล้วมันโดนน้ำมันตลอดพอมันโดนน้ำมันตลอดมันน่าจะเสื่อมไวกว่าตัวอื่น อืม แต่เราลื้อมาแล้วเราก็แก้ตัวอื่นไปด้วยการพอกอีพ็อกซี่พอกให้มันไม่หลุดอีกเลย อ่า ใช่ อ๋อเข้าใจแล้ว เกี่ยวกับเครื่องยนต์เขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ไม่เคยเจอว่ามันมีจุกจิกอะไรเลยครับ ถ้อยดียังเดิมมันอยู่เลย ครับเดิม ไม่ใส่ของซิ่ง มี ด้วย คันนี้คันเดียว อ๋อมีคันนี้คันเดียวเหรอ เห็นยังใส่ของเดิมกันซะส่วนใหญ่เลยอะ ใช่ครับ คือของเดิมมันก็สามารถสร้างแรงม้าได้อยู่แล้ว พอสำหรับ 4-500 ม้า ผมมีรถที่เป็นข้อ ID เดิม 500 เป็น MT นะรถที่รุ่นน้องที่รู้จักกันทำ500 เพ ม้า ราะแต่คันนี้เป็นเกียร์ MT เนาะเขาก็เลยอาจจะต้องการแรงม้ามากขึ้นใช่ไหม ใช่ ข้อดีของ MT คือมันสามารถ modify โดยไม่ต้องกลัวเรื่องแรงม้า ถ้าเป็น ST เราก็ต้องไปโดนค่าเกียร์อีก ใช่เราก็อาจจะไปโดนค่าชุดคัด แต่อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า MT มันรับแรงม้ามันมีสเต็ปของมันอยู่แล้วว่า อ่า ใส่หวีแบบไหนใส่คัด
เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ชุดของมันอยู่แล้วครับ สมัยแรกๆที่มันออกมาใหม่ๆแล้วแบบมอง มันเรียบนะ มันเรียบมันจะไปสวยเท่า 63แน่แต่ว่าพอหลังๆเห็นฝรั่งเขามาเก็บห้องเครื่องมาอะไร ให้มันดูเนียนขึ้น มันก็ดูสวยเพราะจริงๆฝาเขาพอไปที่ไปใส่พวก ทำสี ทำสีหรือบิลเลตเขาก็ดูเท่นะ ใช่ โทโบเขาอยู่ท่านี้ด้วยอะไรเงี้ยฟิลเคหน่อยๆแต่พูดถึงมันก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่น น่าเล่นครับน่าเล่นอะไรยังหาง่ายอยู่ไม่ยากแล้วก็ขับใช้งานได้ทุกวันเพราะว่ามีเกียร์ออโต้ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลัก ใช่ประเด็นหลักผมมีลูกค้าหลายคนจะขายรถแล้ว อืม จะขายรถแล้วแต่ว่าถ้าเราจะขายรถคันนี้มันดูไม่มีมูลค่าเลยเขาก็เลยว่าแล้วถ้าอัพแล้วใช้ต่อล่ะเขาก็เลยเอามาวางเป็น RA แล้วใช้ทุกวันแทน เป็น RA เยอะ เยอะกว่า EVO เรียกว่าอย่างเงี้ยครับผมสำหรับผมนะ ไม่ต้องเป็นขับ 4 ด้วยเป็นขับ 2 ธรรมดา ใช่ เอาง่ายก็เหมือน EX วางเครื่องซิ่งอ่ะ แต่แรง แรงเลย แล้วส่วนใหญ่สเต็ปที่เข้ามาทำสักกี่ร้อยม้าถ้าเป็น RA แบบขับ 2 เนี่ย RA ขับ2ไม่ค่อยมีคนโมครับเพราะว่าพอมันเกินสัก260มันฟรีทิ้งแล้วเพราะว่ามันเป็นขับ 2 ใช่ พอสมมุติข้าม300อย่างเงี้ยข้าม300ผมก็แนะนำว่าใส่ขับ 4 ดีกว่าไม่งั้นมันเอารถไม่อยู่พี่ แต่ก็เอาง่ายๆ EX เดิมๆกี่ร้อยม้าเอง 90 90ไม่ถึง100ด้วย คือในคู่มือมันเขียนเท่าไหร่นะ120มั้ย อ่า ประมาณ120ครับหรือ อ่า เลขอยู่มัน100นิดๆนะครับแต่ลงพื้นจริงๆมัน90กว่าตัว อ่า จูนได้เต็มที่ผมว่าไม่เกิน160 เป็นแบบเนี้ยเราแค่วางเครื่อง RA เดิมๆก็ 200 ได้มั้ง200 เท่าไหร่ครับ สแตนดาร์ดเดิมๆ240ม้า ยังไงก็ 200 กว่าแล้วก็ ใช่ ชิวๆแล้วอาจจะแฟดกล่องนู่น ปรับ นี่ บูทตัวเดียวปรับบูทใส่แฟตเรียบร้อยเลยพี่250 260เห็นแน่นอนถ้า EVO เดิมๆจะอยู่ที่ประมาณถ้ายังไม่จูน300กว่าม้าครับ310 300หรือประมาณ280แต่ถ้าเราจูนใส่ปรับบูทตัวเดียวเหมือนกันจูนก็อยู่ประมาณ350ม้า ถึงที่ว่าที่ขึ้น 400 มันง่ายเพราะว่าจริงๆ เดิมๆแฟดกล่องมันก็ 300 กว่าแล้ว ใช่แฟตกล่องที่เคยทำมากสุดถ้าเครื่องมันสมบูรณ์100นะผมทำมากสุดก็370ม้าเทอร์โบเดิมทุกอย่างเดิมก็สิ่งที่เราควรจะเปลี่ยนก็คือระบบน้ำมันความหมายคือปั๊มติ๊กอะครับมันเก่าแล้วเราก็ควรจะเปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่ซะแต่ยังเป็นลูกแบบสเต็ปเดิมนะวางเข้าไปที่เดิมเลย สีสันเบรกเป็นอันนี้เป็นตีมทูโทนนะครับ ใช่ครับทูโทนยิ่งกว่าทูโทนพี่ต้องไปดูเบรกอีกข้างหนึ่ง เบรก AMG นี่คือเบรกของเบนซ์ ของ AMG เป็น AMG ครับตัว C น่าจะ C63 นะ อ๋ออีกข้างก็เป็นอีกสีหนึ่ง ใช่แต่ก็ทูโทนเหมือนกัน ใช้ทุกวันไหมครับคันนี้ มีช่วงหนึ่งผมใช้ทุกวันครับมีช่วงหนึ่งใช้ทุกวัน ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ ออกงาน ครับ คันอย่างพวกเบาะครับเบาะของ Evo มันมีกี่ตัว Evo 10 เบาะ Evo 10มันจะเป็นเขาเรียก SR11 เป็น SR11 ครับแต่ว่า SR11 มันจะเป็นตัวหนังคู่กับอาคันทาร่าอันนี้เขาเรียกตัวพรีเมียมมันก็จะมีตัวเมืองนอกที่เป็นหนังล้วนก็มีแต่ถ้าเป็นตัวสแตนดาร์ดเลยมันจะเป็นอาคันทาร่าล้วนครับ แต่ทรง SR11 ใช่เป็นทรง SR11 เป็นตัวพรีเมียมก็จะหายากกว่าตัวธรรมดาครับ ส่วนใหญ่พวกนี้ติดหัวตัดมาหรือเป็นจังหวะไป ติด เจอ ติดหัวตัดครับ อ๋อ ติดหัวตัด โชคดี แต่ ไป น้อยครับแต่น้อย10 คันอาจจะมีแค่คันหรือ2คันแค่นั้นครับ แสดงว่าเจอตัวธรรมดาเยอะกว่า เยอะกว่าครับ ไม่ต้องเก็บหรอมั้ง เลี้ยวป่ะ เลี้ยว น่ารักดี เลี้ยว อ๋อ มันก็จะให้เข้ากับเบาะหน้า แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดามันก็จะเป็นอาคันทาร่าทั้งหมดเลย Evo I ก็ไม่เหมือนกันนะ Evo พับไม่ได้ RA พับได้แต่เป็นอาคันทาร่าเหมือนกัน พับหมายถึงว่า เป็นตัวนี้มันจะเป็นถ้าเป็น EX อะมันจะพับ 40-60 ใช่ไหมพี่ ครับ แต่ว่าถ้าเป็น Evo พับไม่ได้เลย พับไม่ได้เลย ใช่พับไม่ได้เรียกว่าบอดี้มันคือ CX4A กำลัง บอดี้5ประตู ที่บอก ใช่มันคือบอดี้5ประตู แล้วนี่คือเอามานี่เราขายได้หรือว่าเอามา เอามาทิ้ง ตอนนี้เยอะผมว่าผมมีฝาเนี่ยประมาณสัก20 บาทได้มั้ย แล้วทำไมเอามาทำไมอ่ะหรือว่าซื้อมาเป็นเซ็ตเขาแล้ว คือสุดท้ายเราต้องมาเลาะเอาสายไฟข้างในออกมาครับเพื่อจะเอามาใช้เพื่อให้เวลาย้ายมันต้องย้ายให้ครบสายไฟข้างหลังอ่ะเราต้องมาแปลงให้มันเข้ากับ4ประตูบ้านเรา มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในพวก KLS ครับ อ๋อ ใช่ ก็เลยต้องเอามาทั้งฝาเพื่อที่เอาข้างใน ใช่นิดเดียว อันนี้ นิดเดียว ในความหมายคือตัว RA อันนี้คือตัว IA อ่า ใช่ครับ ภายในใช่ไหมนี่ไฟ ไฟ 2.0 ไฟ Evo ไฟอะไรพวกเนี้ยครับอยู่เป็นอะไรพวกนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกชั้นวางมันจะไม่เหมือน EX บ้านเรามันจะเป็นอาคารทาร่าหมดเลยครับ อ๋ออา นี่คือจุดต่าง ใช่มันจะเป็นอาคารทาร่า ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับแล้วมันก็จะมีชั้น1กับ2ชั้นด้วยนะอันนี้อย่างนี้ อ๋อ อ่า มีแบบว่าเป็น EX แหละ แต่อยากได้พวกเนี้ย ก็แค่ย้ายเข้าไปใส่เลยครับ มีคนเปลี่ยนไหม มีเยอะครับ อ๋อ มีลูกค้า ก็มี เปลี่ยน
ภายในเป็นคาทาร่าก็เพราะ EX ภายในมันเป็นหนังครับหนังด้านแบบไม่ใช่หนังนุ่มอ่ะไม่ใช่ซอฟท์ทัชอะครับแต่ถ้าเป็นพวก RA มันจะเป็นคาทาร่าเวลาเราเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนหมดเลยครับแผงประตู4 บานแล้วก็เกาะเก๊ะกลางพวกนี้ก็คือจริงๆมีไว้ซัพพอร์ตประมาณนี้นะใช่เก็บไว้เป็นอะไรครับเก็บไว้เป็นอะไรอันนี้ไฟพวก EVO อันนี้ไฟวาลิสแท้ของ EVO 10ติดมาหัวตัดโชคดีอ๋อก็เก็บไว้ใช่วาลิสเขาทำไฟด้วยเหรอวาลิสทำไฟครับไฟหน้าไฟท้ายเลยอ๋อมันจะเป็นโคมดำไปเลยเนาะใช่แล้วเราดูได้ยังไงเป็นวาลิสครับเนี่ยนี่ครับหายากมากพี่วาลิสแท้แล้วถ้าติ๊กเกอร์หลุดอ่ะติ๊กเกอร์หลุดก็จบเลยครับไม่มองไม่ออกเลยมันไม่มีอะไรเขียนเลยเหรอไม่มีครับไม่มีเลยแต่ที่รู้คือเป็นโคมดำปะทรงครับมันจะเป็นวงแหวนนี้ฮะจะเป็นไฟวงแหวนแล้วก็จะมีลายตรงนี้เป็นเดย์ไลท์อ่ะมันจะมีอย่างนี้นี่คือโชคดีติดหัวตัดมาใช่โชคดีติดหัวตัดมานี่เป็นเดย์ไลท์ตรงนี้แล้วก็เป็นส่วนมากเจอมาเป็นของปลอมพี่เพิ่งเคยตัดมาแล้วเนี่ยของแท้คันนี้เป็นวาลิสแท้ไปท้ายเมื่อกี้อยู่บนเบาะข้างหลังที่พี่ถ่ายรูปตรงเบาะ IA พี่วางอยู่ตรงนั้นไม่ได้เก็บดีๆอันนี้คือไฟเดิมอันนี้ไฟเดิมครับของ EVO ถ้าไฟเดิมมันจะไม่มีวงแหวนใช่ครับไฟเดิมไม่มีแหวนไม่มีเดย์ไลท์อย่างเงี้ยครับตัว MC มันก็จะเป็นโครเมียมเงี้ยแต่ถ้าไม่ใช่ตัว MC ข้างๆพี่มันจะไม่ใช่โครเมียมอันนี้ EVO 10ใช่ไหมครับ IA EVO 10 EX เหมือนกันเลยครับเอาเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยแทบจะไม่ต่างแล้วกันพี่ก็คือถ้าเป็นไมเนอร์จะเป็นแค่โครเมียมเน่งชักอยู่2แบบพี่เดี๋ยวให้ดูพูดหรอมันจะมีเน่งชักที่เป็นแบบลึกไม่มีเก๊ะอันนี้คือก่อน MC มันจะลึกเข้าไปอย่างงี้แต่ถ้าเป็นเน่งชักมีเก๊ะอย่างงี้นี่มันจะเป็น MC แล้วแต่ทีนี้ MC มันก็มี2รุ่นที่เป็นพี่จะเห็นว่ามันเป็นเคปลาร์อย่างเงี้ยนะและอันนี้มันจะเป็น MC ตัวสุดท้ายจะเป็นดำเป็นโนแบ็คเห็นไหมนี่ต่างกันอีกนี่คือความต่างของมันแล้วแต่ออปชั่นครับคือถ้าบางคนเป็น EVO 10แล้วแต่อยากที่จะได้เป็น MC ตัวสุดท้ายปีใหม่ก็ต้องมานั่งตายพวกนี้แหละใช่ครับแต่ของมันแพงมากพี่อย่างเราสมมุติว่าเราอยากได้ภายในดำใช่ไหมผมแค่เบิกไอ้ที่บังแดด6,000อ่ะอันนี้กระจก EVO จะเป็นเขียวๆเนี่ยมันจะเขียวกระจก EVO จะเป็นเขียวๆการแยกเป็นตัว minor change กับตัวธรรมดาใช่ตอนนี้ผมก็จะเก็บพวกสมองเกียร์ของรถเพราะว่ามันมีเสียเยอะครับผมก็เก็บหลายลูกอยู่เหมือนกันพี่หลายลูกคือ LT มันก็จะมีปัญหาพวกนี้อยู่ใช่ครับมันมาแล้วเข้าเกียร์ไม่ได้ก็สันนิษฐานได้ว่าสมองเกียร์จะมีปัญหาไม่ใช่ไอตัวนั้นตัวเดียวใช่ไม่ใช่ตัวนั้นตัวเดียวไม่อันนี้คือไม่ก่อน MC ก่อน MC มันจะมี2อันนี้คือ EX บ้านเรานะไม่ก่อน MC เป็นอย่างนี้ถ้าเป็น MC แล้วของแตกต่างก็คือแล้วมันต่างไหม EVO กับ EX ต่างครับต้องต่างแล้วนะต่างครับ EVO มันจะเป็นไมค์300ครับ EX มันจะเป็นไมค์แค่240อันนี้คือ MC แล้วมันจะกลับข้างกันรอบกับความเร็วมันจะสลับข้างกันนี่คือ EX แล้วก็ EVO ก็เหมือนกันคือแต่ว่าเข็มมันจะมี 9,000 รอบกับ300หน้าตาคล้ายกันหน้าตาคล้ายกรอบเดียวกันเลยกรอบเดียวกันพวงมาลัย RA มันจะไม่เหมือนจริงๆมันเหมือนบ้านเราแหละแต่ว่าปุ่มเดี๋ยวผมดูก่อนมันจะมีบางตัวที่มันจะมีเขาเรียกว่าชุดอย่างเงี้ยชุดนี้ชุดบลูทูธแต่พวงมาลัย EVO 10จะต่างเลยเนาะนี่ต่างเลยนี่คือพวงมาลัยจะมีชุดนี้ฮะชุดนี้เป็นชุดระบบเครื่องเสียงบลูทูธแล้วเราได้ใช้ไหมพอเวลาเป็นรถบ้านเราใช้ได้ครับต่อได้ใช้ได้แต่ถ้าพวงมาลัยเขาต่างเลยเนาะใช่ EVO 10กับ IA EX กับ IA เหมือนกันอะไรพวกภายในอะไรพวกนี้ครับก็จะมีผ้าหลังคามันจะไม่เหมือนกันทำทรงนี้แหละครับทำทรงนี้ลูกค้าไม่เหมือนกันมาชิลกันกลางคืนใช่ไหมครับใช่ครับมาเล่นนี่สเต็ปประมาณไหนครับอย่างคันนี้เทอร์โบเดิมแต่แค่เปลี่ยนเฮดคันนี้อยู่มาสัก370มั้ยเทอร์โบเดิมครับถ้าเทอร์โบเดิมมาประมาณ300แค่อยากได้ทรงไงทรงเท่ก็ทำเฮดเพราะสุดท้ายบางทีใส่เทอร์โบใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันก็ดูไม่ออกใช่ครับเพราะว่าเป็นโบออนพี่มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตรงแค่นี้ก็เท่แล้วนะใช่เนี่ยพอ EVO 10พอทำสีฝาทำอะไรก็เดินช่อซักชั่นใหม่ขึ้นเฮดใหม่เก็บสายไฟอันนี้เก็บสายไฟด้วยเก็บสายไฟด้วยครับแต่ไม่ได้ถึงกับแบบโล่งมากใช่ครับถ้าเดิมมามันจะพาดอยู่ข้างบนตรงนี้มันจะพาดอยู่ตรงนี้แล้วค่อยพาดไปพาดมาอยู่ตรงนี้เพราะปกติมันจะมีฝาครอบใช่มันจะมีฝาครอบอยู่ใต้ฝาครอบ GSR ใช่ครับอันนี้คือ GSR ลิ้นหน้า GSR กาบข้างอันนี้ก็เป็น GSR มันจะใหญ่กว่า EVO พี่ประกับหลังมันจะมีประกับหลังด้วยยากนะอันนี้นี่แค่นี้นี่อันนี้คือ GSR ก็จะมีชุดแต่งประมาณ3ชิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่จะดูแตกต่างจากของเดิมใช่แต่ส่วนใหญ่ที่จะเห็น EVO 10เนี่ยเจอชุดแต่งยอดฮิตก็น่าจะเป็นวาลิสเนาะคนทำวาลิสเยอะเหมือนกันแต่ว่าวาลิสมันมีหลายเวอร์พี่เวอร์มี1มี2มี3แล้วแต่ชอบใช่แค่นี้นะแค่นี้
คู่หนึ่งประมาณนัก6-7 พันนี่ โอ้โหเรื่องอยู่นะ แปะแค่นี้แหละ อย่าให้หลุดเลยนะ อย่าให้หลุดหายนะอย่าให้หลุดหาย ล้อนี่ล้อเดิมเขา ใช่นี่คือล้อเดิมเขาที่มาจากโรงงานยางสโนยางเดิมเลย ค่าแบบหน้าตาเดิมๆเขาเลยใช่ ส ไห แต ม นดาร์ดเลย ทีนี้พี่จะเห็นสายไฟเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ฮึบมันจะอยู่อย่างนี้สายไฟมันจะอยู่อย่างนี้ อ๋อมันจะพลาดมันจะ ใช่ อะไร จะพาดไปพาดมา โอ้นี่ไอ้พวกแผ่นกันความร้อนเดิมๆเขา ใช่ครับ หอเปล่า นี่คือเดิมๆเป็นอย่างนี้เลย อ๋อ นี่คือเดิมสนิทเลย ดีนะมีคันนี้แบบเดิมๆไม่ได้ดู ใช่ แตกต่าง แล้วแต่ลูกค้าใช่ไหมบางคนอยากที่จะคีปเดิม ใช่บางคนอยากคลิปเจนเขาเรียกไงออริจินอลเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติมันมาของไม่สวยเนี่ย เราก็มาเก็บให้ลูกค้าตอนหลัง ใช่ครับ ให้แบบรีสโตร์ให้มันดูเดิมๆนี้ก็ได้ เปลี่ยนแล้วก็พวกนี้มันสามารถบิดมาใหม่ได้พี่ มันเบิกได้มั้งไหมอย่างพวกนี้เราก็ เบิกได้ทุกอย่างพี่แต่มันแพงไม่คุ้มเบิกพี่ ไม่คุ้มเบิก อ๋อเหรอ ใช่ แต่ปกติพอเวลาปิดเราก็แทบจะไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย มันก็จะดูดีอยู่นะ คือถ้าเปิดแล้ว ไม่ได้แต่ง ไม่ได้แต่งมันก็จะดูไม่ดี ไม่ได้ดูแปลกๆแต่ปิดมันจะดูไอ้นี่กว่า เห็นไหมพี่สีฝาต่างกันนะเมื่อกี้ดำล้วนนะนี่ อ่า คาดแดงอีโบ อ่า แต่ว่าเราสลับฝาได้นะ ท่าเดียวกันเลยนะ ใช่ท่าเดียวกันเลย แต่คือแค่เนี้ยเป็นสีแดง ใช่ แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นสีแดง คำว่าเทอร์โบเป็นสีแดง อันนี้มอลโลเบรก Evo 10มันจะเป็นชั้นครึ่งครับ อ่า แต่มอลโลมี EXRA มันจะเป็นชั้นเดียวเหมือนบ้านเราเลย แต่มันมองไม่เห็นเพราะว่ามอลง ใช่ เขาอยู่ค่อนข้างที่จะ ลึกอยู่ ลึกหน่อย อ่า อ๋อนี่ท่าเดิมๆกองเดิม ใช่ ทำไมคันนี้สภาพดีจังหรือว่าเรามารีสโตร์ให้ลูกค้าใหม่เพิ่ม อันนี้แค่เพิ่งประกอบเสร็จนะแล้วก็ทำความสะอาด เอาคันนี้เพิ่งเสร็จไปเหรอครับ ใช่เพิ่งเสร็จ อ๋อแต่สภาพของแต่ละอย่างยังอยู่ในสภาพดีดูปลั๊กยังดูใหม่อยู่เลย รถมาเรียกว่าสมบูรณ์พี่เรียกว่าได้รถมาดี ก็ที่บอกว่าทางเราจะเลือกรถที่ค่อนข้างจะดีหน่อยใช่ไหม ใช่ ครับ รถถ้ารถมันแบบจอดทิ้งก็คงไม่เอาครับ แต่เราก็ไม่ได้กลัวว่าเพราะแต่ละอย่างเราสามารถหาได้ให้ลูกค้าได้ใช่ สา ไหม มารถหาเบิกได้ นี่ดูหน้าตาโบอัพเดิมปะ ใช่โบว์เดิมครับโบว์เดิม RA กับ Evo ต่างกันครับไม่ใช่ Evo จะเป็นอลูมิเนียม อ่า แต่ RA มันจะเป็นพลาสติกสีดำอันนี้เดิมครับเดิมสนิท ได้ให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างนะครับอันนี้ห้องเครื่องเดิมๆของ Evo 10เขา ที่ฉีดน้ำของไฟหน้า มีผมตั้งแต่ทำมามีคันนี้คันเดียว ไออันโน้นอะ ใช่ นะ มีอันนู้นจะซื้อเก็บไว้ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นอะไหล่ EX ใช่แต่มันใช้ด้วยกันได้ แต่ปลั๊กใช้บางอย่างใช้ด้วยกันได้คือ ใช่ เราสามารถเก็บไว้เซอร์วิสรถลูกค้าได้ ใช่ครับอะไรแบบปลั๊กแบบโดนสนิมอะไรอย่างเงี้ยครับ สเต็ปกี่สเต็ปนะที่นี่ คือ ที่ทำ เก็บเบื้องต้นก็จะมีเก็บลงล่างครับเก็บ ครับ ให้มันสวยงามคือย้ายจากฝาลงล่างด้วยการต่อเพิ่มให้มันยาวขึ้นมันจะเก็บลงล่างได้ อันนั้นคือเก็บแบบเร็วสุดทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จ แต่ถ้าสเต็ปนี้คือสร้างสายไฟใหม่หมดเลย อันนี้คือสร้างใหม่เป็นสายไฟเกจเลสซิ่งสายไฟทั้งหมดเลยครับปลั๊กคอนเซ็ปต์ผมคือเบิกใหม่หมดทุกปลั๊กจะไม่ใช้ปลั๊กเดิมเลยปลั๊กผมเบิกใหม่ทุกตัว เพื่อที่จะให้มันโล่งกว่าเดิมป่ะคันนี้ ใช่ครับมันดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยให้แล้วก็ปลั๊กอะพี่พอใช้ไปนานๆมันเวลาเราบีบทีมันบางทีมันแตก มันกรอบบ้าง ผม อะไร ก็ บ้าง เปลี่ยนใหม่หมดเลย ถ้ามันโล่งเกินไปผมว่ามันก็ไม่สวย ก็ให้มันฟิลกินแบบโล่งพอประมาณเพื่อใช้งานได้ด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหม เคยเจอถ้าคนย้ายชุดเนี้ยไปพี่ย้ายชุดเนี้ยไปอยู่ในรถนะ มันจะโบ๋อะมันโบ๋เกินไป ที่เคยเจอที่เมืองนอกส่วนใหญ่ก็จะเอาโทโบมาตรงนี้แทน อยู่ตรงนี้ เพื่อเพราะไม่งั้นมันจะโล่งไปเลย ใช่ ถ้าลูกค้าที่อยากจะมาเป็น Evo อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสต็อกของไหมหรือว่ารอลูกค้ารีเควสว่าอยาก บาง ได้เป็ คน รั้ ตัว ง ไหน เราก็มีของสต็อกเลย ครับ นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าเขารีเควสแบบว่าอยากได้ตัวพรีเมียมเพราะว่าเขาไม่อยากมานั่งเอาตัวธรรมดาแล้วค่อยมาเปลี่ยนของให้เป็นพรีเมียมทีหลังคือพวกเบาะอะไรพวกนี้มันค่อนข้างหายากแล้วพวกหนังข้างๆพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีขายแยกครับคือถ้าเขารีเควสมาเราก็ค่อยๆหาในลานประมูลเอาแล้วก็ไล่หาแล้วก็ตรงสเปคเราก็ชิปเข้ามาเท่าที่ดูลานประมูลนะพี่ Evo มันมีประมูลเกือบทุกวันแต่ตัวพรีเมียมมันอาจจะไม่ได้ประมูลทุกวันอาจจะวีคนึงเดือนนึง2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นแนวที่มีลูกค้าคุยกันตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ใช่มี แล้ว ไฟเมนต์มาแล้ว เราถึงค่อยไปหาของ ใช่เพราะว่าถ้าเราสต็อกเลยอ่ะมันก็มีบ้างครับที่เราสต็อกเลยแต่มันบางทีถ้าสต็อกเลยแล้วมันถ้าไม่ตรงใจมันก็ต้องมานั่งไล่หา หาใหม่อยู่ดี ใช่หาใหม่ อันนี้คือ GD 05ครับ นี่เดิมๆมั้ง นี่คือเดิม ใหญ่อยู่นะ ๆเทอร์โบเดิมๆจะเป็นนี้ครับโข่ง GD 05เทอร์โบเขาเรียกทวินสกอร์ ทีมสกอร์แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ๆแล้ว เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วมันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้ครับปึ๊บแค่นี้ นี่ยังดูสภาพใหม่อยู่เลยเนี่ย ใช่ นี่ของรถตัวเองไหมครับเนี่ย ไม่ใช่ครับ อันนี้บิดมาครับ อ๋อ บิด ประมูลมาเหรอ ประมูลมาเก็บไว้ แล้วทำไมต้องติดทโบเดิมด้วยหรือเผื่อลูกค้า คือเผื่อลูกค้าครับเผื่อลูกค้าที่เป็น RA อ่ะแล้วอยากอัพเป็น 05อยากได้ม้าเยอะขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบชุดนี้เข้าไปเลย ต่างกันรหัสหนึ่งใช่ไหม ใช่ 04 กับ 05 ครับ แต่ก็มีผลพอสมควร ใช่มีผม
100 ตัวพี่ โครงเดียวกันเลยไหมแบบเบอร์ใส่คันน็อตใส่ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนทั้งเฮด อ๋อต้องแก้เหรอ ใช่ต้องเปลี่ยนไม่ได้แก้เฮดคือต้องเอาเฮด05มาใส่เลย อ๋อก็คือเอาเฮดตัวนี้มาใส่เลย ใช่เอาเฮดของรุ่นนี้มาใส่เลย04มันจะไม่ใช่ทวินสกอร์ แป๊บต้องครบด้วยเหรอครับ ใช่ครับมันก็มีแป๊บน้ำแป๊บน้ำมันไหลกลับอะไรพวกนี้ครับต้องมาให้ครบ อันนี้ในลูกยาฮูเขามีครบก็เลยบิดมาใช่ไหม ใช่ครับเขามีมาให้ครบเราก็เลยเลือกถ้าไม่งั้นนะพี่ไอ้พวกนี้เบิกใหม่ได้หมดเลยนะ อ่า แต่เฉพาะเบิกไอ้พวกแป๊บพวกเนี้ยเกือบ 10,000 04 ว่าทำไมมันดูต่างกันเยอะเลยอะ ต่างกันเยอะเลย ลูกปิ้วเดียวเองอะ นี่คือ GD04 เดิม ดูปากดินิดเดี ใช่ ยวเองอะ ปากกันนิดเดียว โอ้โหคนละเบอร์เลยอะ ใช่นี่ไซส์ อ๋อนี่ตูดมันเป็น ใช่ตัวเป็นแค่นี้เขา เดินได้ เนี่ยเราสร้างอย่างนี้เลยครับ อ๋อเรามีเป็นชุดคิด แล้วเรามีชุดคิดเฮดซิ่งเลยเฮดซิ่งที่ใส่กับโบออน05เลยใส่เขาซิ่งมาเลย จบ แก้ปัญหาจบหน้าแปลนเราหนาเป็นเกือบนิ้วอะพี่ อ่า เอาชัวร์ไม่มีรั่วแน่นอน อ๋อทำเป็นชุดคิดให้ลูกค้าเลย แต่นี่พอเป็นทวินสกอร์มันมาไวด้วย แล้วก็มันมาได้นานด้วยครับ คันนี้สวยนะ โอ้ก็ลั่นอยู่นะ ใช่ครับโคสตาร์ทรอบจะอยู่ประมาณ1,250 ถึง 1,500พี่ อ๋อ โคสตาร์ทแล้วมันก็จะดรอปลง โอ้ดรอปลงเยอะเลยอ่ะ ใช่ดรอปลงเหลือคันนี้ตั้งไว้อยู่ที่850 เห็นว่าพาถ่ายยากนะ ยากไหม ลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างประกับหลังประมาณ3 30,000 บาท แค่ไอ้ลิ้นกับข้างแล้วประกับใช่ไหมก็จะสวยนะ อันนี้ อันนี้ ไฟซิ่งด้วย ลูกเล่นเยอะพี่ อันนี้โอกาสดิ โอ้ลั่นอยู่นะเนี่ย โตดัง ใช่ครับใช้งานได้ทุกวันพี่ มีปัญหาเรื่องแอร์ไหมรุ่นนี้ โอ้เย็นเจี๊ยบ เรียกว่า ใช้งานง่ายแล้วเกียร์มันชิดพี่ โชคอะไรครับคัน โช นี้ คโอลินครับ อ๋อ DFB ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ โอ้โห โอ้โห มาดูนะ ฮะ มันไปไม่เหมือน มันตรงไปเลยอ่ะ มันต่างกับเกียร์ธรรมดาตรงที่มัน มันติดไปเลยพี่ มันติดไปเลยอ่ะ ใช่ เดี๋ยวลองอันนี้ยังไม่ได้ปิดระบบนะ อันนี้ธรรมดา มันติด โอ้โห ได้นะ ก็ตื่น โอ้ ตา โห ดี มันเอาเรื่องเลยนะ นี่ต้องมัน มันจะดึงแบบเขาเรียกไงดีอ่ะ มันดึงวืบไปเลยหรือวืบยาวๆอ่ะ เหมือนกีเดียวป่ะ เออ ใช่เหมือนเกียร์เดียว เหมือนเกียร์เดียวอ่ะ เมื่อกี้สับไปแล้วนะ3เกียร์ ใช้งานแรงระดับนี้ ใช้งาทุกวั นี่ ได้ครับใช้งานทุกวันได้ เหลือเฟือเลย อันนี้คือแบบในกรณีเกียร์เดิมๆ เหมือนเกียร์เขาก็ ใช่ ฉลาดระดับหนึ่ง ใช่ ใช่ไหม พี่เห็นว่ารอยต่อเกียร์มันสมูทไปเลยนะ มันสมูท ไม่ลื่นไม่มีรอบฟาดแบบลื่นๆเลยนะ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นเลยนะ แรงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป พอมีวาร์ปพี่พอมีวาร์ป เออ แอร์เย็นเพลงเพราะ มันรู้สึกดึงลึก เพราะว่าเกียร์มันสมูทจนเหมือนเกียร์เดียว ใช่ไม่ยุ่งกับแพทเทิร์นชิพเลยก็ได้กด ครับ อย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าเนื่องจากเกียร์รุ่นเนี้ยครับมันจะเปลี่ยนตามรอบความเร็ว อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้ารถมันมาความเร็วเร็วเยอะไปใช่ไหมครับ อ่า มันจะตัดเรียกมันจะเปลี่ยนเกียร์ก่อนที่รอบมันจะได้แรงม้าสูงสุด ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ารถเราทำมาแบบไหนก็ต้องจูนเกียร์ให้มันแมทกันด้วยเพื่อจะให้มันขับใช้งานแล้วสมูท แต่ขับใช้งานนี่ถือว่าสมูทอยู่นะ ซึ่งอันนี้ก็คือ normal ใช้ชีวิตทั่วไปพี่มันก็เปลี่ยน เปลี่ยน ของมัน ตึ๊ดๆตามของมัน ใช่ แต่มันจะมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนเกียร์ ใช่ กว่ารถบ้านปกติทั่วไปนิดนึง ใช่มันจะมีรอยต่ออยู่ มันจะมีรอยต่อแบบ ใช่ เหมือนเปลี่ยน ให้รา เกียร์ รู้สึ หน่อย แต่มันเร็วมากนะมันต่อแบบตึ๊บ มันตึ๊บ เลย เสียงก็ไม่ได้ดังมาก ใช่ ฟิลเหมือนรถยุโรปอะตอนเนี้ยใช่ไหม Evo 10อะมันกึ่งประมาณนั้นไม่ได้ ดิบขนาดนั้นพี่ ไม่ได้ดิบรถมันมีระบบ traction มันมีระบบ AYC ACD ช่วยเยอะครับ เวลาพี่จะสาดโค้งอ่ะ ผมเชื่อว่าเรามั่นใจได้เลย ว่ารถมันอยู่แน่นอน เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าเล่นเหมือนกันนะ ใช่ พูดถึงก็เป็นรถครอบครัวที่
แอบแรง แอบแรงลูกนั่งได้หลายคนนั่งได้ แต่อีกหนึ่งอย่างไม่ค่อยมีเรื่องกลิ่นวะถ้าพูด ท่อไอเสียไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเนื่องจากท่อมันเลยออกจากตัวรถไปพี่มันเลยไอเสียมันเลยไม่ค่อยวนอยู่ในรถ อ๋อรถบ้านใช้งานทั่วไปเลยอะ ใช่ ผมว่า400กว่ากำลังน่าขับ กำลังน่าขับครับกำลังน่าขับเลย ผมมองว่าถ้ามันข้าม500-600ไปแล้วมันอาจจะเริ่มขับแล้วไม่สนุกมันอาจจะต้องรอรอบเยอะมากอะไรเงี้ยครับ อ๋อ อย่างคันนี้ผมมองว่า 3,000 รอบเทอร์โบติดแล้วผมว่ากำลังมาดีแต่ถ้าเป็นเดิม2,000 รอบมันติดแล้วพี่เทอร์โบครับ โหเมื่อกี้ไปลองมามันมาก พอได้อรรถรสพี่พอได้อรรถรส เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่โอเคเลยนะ พูดถึงแล้วแบบสามารถใช้งานได้เสน่ห์ของ Evo 10 คือตรงนี้เลยเนาะ ใช่เกียร์เข้าสมูทครับขับเหมือนเกียร์รถบ้านเลย แบบนี้ต่อให้ 400-500 ม้าก็ขับบนรถบ้านเลย RA ได้ฟีลลิ่งแบบนี้ไหม คล้ายๆเลยครับคือการต่อเกียร์เพราะว่าสมองเกียร์ชุดเฟืองต่างกันนิดเดียว เรียกว่าอัตราการสับเกียร์เนี่ยแทบไม่ต่าง มีพี่ๆน้องๆที่สนใจอยากจะมาเล่น ไม่ว่าจะตัว RA หรือ Evo 10 เราจะแนะนำอะไรเขาได้บ้างครับเนี่ย คนที่ไม่เคยเล่นนะครับผมก็แนะนำว่าลองศึกษาดู เราอาจจะเริ่มจาก EX มาก่อนแล้วเราจะมาศึกษาเพิ่มก็ได้มาศึกษาที่อู่ได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น RA ทำยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไง หรือไม่รู้ว่าไม่เข้าใจว่า RA feel เป็นยังไง ผมก็มีให้ลองทุกรูปแบบจะได้เข้าใจว่า RA ขับ 2 เป็นยังไง RA ขับ 4 เป็นยังไง Evo ขับ 2 ขับ 4 เป็นยังไง ซึ่งผมค่อนข้างมีทุกรูปแบบให้ได้ลองเพื่อจะเข้าใจฟีลไม่ห่วงครับยินดีแชร์ทุกอย่าง เพราะผมคิดว่าน่าจะมีคนที่มี EX อยู่ เพียบ แล้วตอนนี้ราคามันอาจจะแบบ ใช่ครับ ขายอาจจะไม่คุ้ม สู้เรามาอัพแล้วแรงสู้รถยุโรปได้ก็ ตัวนี้ก็เป็นออปชันที่ เป็น น่าสนใจที่อู่เนี่ยอยู่แถวพระราม2ซอย82นะครับก็รับสวิตช์ทั่วไปในตัวของมิซูจริงๆรถรุ่นอื่นเราก็รับนะครับแต่ว่าเราอาจจะเฉพาะทางในตัวรุ่นนี้นะครับแล้วก็ใครสนใจจะอัปเกรดหรืออยากได้ข้อมูลว่าอะไรยังไงสามารถเข้าติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook เพจเอสกาลาดก็ได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาป้ายยาเพื่อนๆกัน ได้ครับยินดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับสำนักที่ทำ Evo 10 เอาจริงๆตอนนี้ผมว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะ เพราะว่าใช้งานง่ายเกียร์ออโต้แอร์เย็นเพลงเพราะแรงอีกต่างหากครับ ก็เป็น EX แล้วมาวางเครื่อง Evo อย่างเดียวก็มีครับ แล้วก็อุดทำเป็นแค่ขับ2เฉยๆมันก็สามารถที่จะแรงกว่าเดิมได้หรือแม้แต่ EX ทำเป็นตัว RA ครับมันก็แรงกว่าเดิมแล้ว ตัวเลือกหนึ่งนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเล่นรถซิ่งแต่ว่าปีใหม่หน่อยก็นี่ครับเป็นทางเลือกก็ลองคอมเมนต์กันมาดูครับว่าเพื่อนๆมีใครที่ชื่นชอบใน Evo 10 อยู่แล้วบ้างหรือกำลังอยากจะเล่นหรือเล่น EX อยู่ก็ได้ครับลองคอมเมนต์มาคุยเล่นกันก็ได้ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับ Street Marathon ด้วยนะครับเพราะตอนนี้ซับนิ่งเลย